หมดแล้วค่ะทำไมแกนิ่งกันจังเนี่ยWe will come to pick up you. น่าจังเลยอ่ะอุ๊ยใช่ยังไงFor you. Okay. 普通コールマストで。クエスチョンスピーク OK センター。イングリッシュの。OK とジャッカスタマーロードサービスセンター。パーキングはカーパーキング、インパーキング。要はステイホテルパーキング。で、コンビニエンス。
ジャンプしようか。せーの。これミユだ。ね。レッドペッパーお好みでどうぞ。ใส่แค่ครึ่งสายพริกไหมคะ เอาเลยที่เอาโอเคเอา this one beef beef one yeah and 한때 향 또 오메 저. 그럴 수가 있어.
包鸡少在里面的。不安的呀。没有啊，没有啊，去啊那里。看看。知道在哪里有可以吃的。
純粋なものもございますよ。ありがとうございます。What the difference between is when the これはねドリンク and アイスクリーム。こっちはオンリーアイスクリーム。これは
がとうございました。あっちだか一だか何時にはい、いらっしゃい。โอเคมันดูไม่สเตเบิลเลย
มันแน่นละมันเสียบ เหรอ แต่ข้างในอ่ะไม่ได้ทิ่มหัวใครใช่ไหม In 600 meters, turn right. ไม่มังตัวเล็กตัวเล็กกว่าหรือตัวเขียวนี่ฉันติดหมอต้นเหรอ แล้วแถมให้เฉพาะแค่ก่อนจะไปดูได้ไหมขอตะโกนซื้อสวยอยู่นะเนี่ย เ
เ
กับน้องข้างใน ดังขึ้น แล้วก็แต่ง งานขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ ก็เคยโดนรันขึ้นอยู่แล้ว เ
付はこちらです。 แปลก่อนตื่นเต้นเจอขากุ้งเลย ข้างบนหรือล่างถ่ายไว้ก่อน เหมือนโชว์ถ่ายในนั้นอีกถ่าย คุยสินี่ดูไม่กี่หิน เ
เ
very small ก็ดีนะจำง่าย Is there called?
割引するサービスを実施しています。詳しくは乗務員にお尋ねください。なお、優先席付近では混雑時には携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに아니 여기 나무가 이쁘다. 그러니까.
俺練習の時がさ、肩完全収納
술은 괜찮지?
เ
ผักน่าจะต้องคนก่อนพี่ยัดผักมาข้างล่างพี่เวลาreservation อ๋อ reservation